โหรถนายเข้าสวย ครับ ใครอยู่ข้างหลังนายอ่ะ เอาฟ้า ไปไหนกันเอ่ย จะพาน้ำไปซื้ออะไรกิน เอาไม่หรอ ครับ คือขอติดรถไปด้วย ขึ้นรถเลยขอบคุณที่มาส่งนะไมค์ ครับแต่ว่าผมขอแลกกับอันนี้ได้ไหมครับ แลกกับไรหรอ จุ๊บอุ้ยกูแพ้เสียงในหัว แม่งเอ่ยทำไรอยู่เนี่ย โอ้ย นายเธอบอกว่าไม่ชอบผู้หญิงนาย ฉันไม่ได้บอกนี่ว่าไม่ชอบผู้หญิงฉันชอบตรงนี้นิสัยมากกว่านาย ใหญ่นี้มันดีกว่าผมตรงไหน เรื่องของกู